อยู่ตรงนี้ครับผมชุดม่วงครับผมหาชุดผมหน่อยครับผมโดดอยู่กับท่าเรือครับผม เห็นแล้วเห็นปานแนทแล้วเตรียมตัวนะครับผมหาผู้ไม่เจอครับซื่อ3 เหยียบหน่อย 2เฮ้ยเดี๋ยวUser in your channel timed out. เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยอย่าก่อน เอายิงแล้วเนี่ยเอายิงแล้วอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปนับเนี่ยอันนี้ไปนับเดี๋ยวผมนับให้เดี๋ยวผมนับให้เลย ใครเดินแบบฟังเเสีสียงพูดแล้วขี้เกียจเลย เงียบนะเดี๋ยวผมนับนะ เดี๋ยวเรือมันเท่ากันยัง เข้ายัง User entered your channel. บอสลุย สัตว์อย่างกับแข่งเรือยาวนะครับผม กี่เลยค่ะ 3 พี่ตีกินข้าวยังพี่ เอ้ย เดี๋ยว2 1ไปครับผม ไปมอสขึ้นมาปล่อยบินราคาไป User in your channel timed out. ยิงไว้อย่าตกไอ้บอสแต่คนเดียว เฮ้ยมันต้องไปเลยเองอันเด้อ เฮ้ยเรือลำที่2 User entered your channel. เฮ้ยไปดิไปเดี๋ยวโดดตามไปเดี๋ยวโดดตามไปเลยขึ้นมา เจ๊ยิงนี่เจ๊ยิงโอ๊ยยิงขึ้นมา User in your channel timed out. เฮ้ยทีมเราทีม2เก็บกระสุนไว้ ไอ้บอสเล่นผิดท้ายเล็งแล้ว ทำไมไหนทำมุกตีอ่ะ กูยิงลง ใช่ครับผมมุกสีคือเส้นชัยครับผม เอ้ย มุกสีดำน้ำเมื่อกี้มุกสีดำน้ำ บอสขวาไปฉีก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 ขวาไป ยิงไว้เขาถึงแล้ว เอ้ามุกตีเปลี่ยน เดี๋ยว มุกตีเปลี่ยน เฮ้ย บอสไปเว้ยเร็วบอสไปนี่ไป อย่าตกอย่าตก นี่ไปเอ้ยเพื่อนตกเฮ้ยเพื่อนตก เดี๋ยวเรือเส้น พี่ ชัย อัน นะ เดอ เดี๋ยวร์เรือบอลไปไหนยิงไว้อันเดอร์ขึ้นเรือบอล User in your channel timed out. เฮ้ยมึงยังตายอยู่เหรอ เดี๋ยว ผมโดนเป็นชัยวิ่งหนีแล้วเลย ขึ้นชัยอยู่ไหนเนี่ยพี่ User entered your channel. ธงอยู่ข้างบน ไม่พี่เมื่อกี้เขาทำงานอยู่พี่อยู่ๆก็วิ่งหนีเฉยเลย เลยแล้ว วิ่ง เลยไกลเลย อ้าวเลยแล้วเหรอ เลย เอาใหม่พี่มันเพลินมากเลยพี่บอสมันเพลิน User left your channel อย่างเดียวเลย เนี่ย กูเป็นกรรมการกูยังเหนื่อยเลย พี่หนูไปขึ้นเรืออลิหนูงงเลย อันเดอร์ขึ้นมาเรือบอสเลย User in your channel timed out. เดี๋ยวนะ สรุปทีมที่เข้าที่1ที่2นี่ทีมใครบ้างครับผม
พี่ เลิกเลยฮะที่1ฮะ ที่2นะครับผม โอ้ยพี่อันที่สองพี่บ้า ที่สองตี ที่2นี่ตีเลนโบสอง ทีม 1ครับผม ที่เดือดเต่าใช่ไหม ใช่ เดือด ที่ เต่า เต่า แพ้ครับพี่เดือดเต่าแพ้ เดือดเต่าทีมครบ4 คนไหมครับในเรือ ไม่ ต้อง ครบ ต้องชุดได้ที่ไหนบ้างวะชุด กลับไปไม่ได้เรามีใคร เดี๋ยวนะทีมที่เข้าที่2 เฮ้ยหัว ทีมที่เข้าที่1มันน่าจะครบนะทีมที่2ครบไหม ครบครับผม ครบ User 4 นะ entered your channel. ครับผม ไม่โกงนะ ไม่โกงครับผม โอเค มาเลยครับทีม 1ทีม2ไอทีมที่ชนะเมื่อกี้นะครับผม2ทีมสแตนรอเลยนะครับผม ทีม5 6 7 8เตรียมตัวนะครับผม เฮ้ยสรุปเราแพ้เหรอบอสฮัลโหล ไม่รู้ไม่รู้ว่าเส้นชัยอยู่ไหนเมื่อกี้ยิงอย่างเดียวเลย เขาจะทำหมูเกิดขึ้นครับ แต่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมึงไม่รอเพื่อนกันเลยนะครับผมที่ตกนะ พี่ จำอ้าวเลยครับผม พี่ ผมว่าผมเห็นทีมเดือดเต่าอะเขาวิ่งแบบวิ่งบนหน้าผามายิงพวกผมเลยนะจริงๆไง ไปวะ กระสุนหมดต้องให้เพื่อนยิงต่อครับผมต้องให้เพื่อนยิงครับผ เออ ม ไม่มีลูก ดูคลิป แล้ว ผมไหมดูคลิปผมไหมผมถ่ายคลิปอยู่นะ เอาใหม่พี่เอาใหม่ อย่าให้ผมบอกนะเป็นชื่ออะไรนะฮะ ฮัลโหลตั้งฮัลโหล รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมพี่ กระสุนต้องใช้รอบห ไม่ น้า ได้ ด้วย ความ ป่ะ เป็นธรรมด้วยเหรอ เดี๋ยวพี่ขอไปคืนปืนก่อน ปืนศูนย์หมด ไปคืนกันนะมึงก็รอก่อนดิรอบนี้มัน5 6 7 8เขาเล่นกัน โอเค โอ้ย ทีม5 6 7 8เตรียมตัวนะครับผม จุดสตาร์ทติ๊กแดงนะครับผมมุกสีมึงอย่าซนนะครับผมรอบนี้ใครให้มึงลงน้ำวะ มีหน่วยงานแฮปเรือเลย ผมโดนอันเดอร์ปีนขึ้นมายิงบนเรือเลยพี่โคตรสดโคตรเอา ตรงนี้นะครับ5 6 7 8นะครับเตรียมตัวตรงนี้นะเตรียมตัวตรงติ๊กแดงนะครับผม เอามุกซ่อมที่ไหน เพิ่มจะพายเรือไปไหนอ่ะ ปืนซ่อมได้ไหมปืนอ่ะ ปืนต้องเอาไปคืนแล้วเอามาใหม่ เอาไปคืนแล้วซ่อมใหม่เอาไปคืนแล้ว ไอเทล โอ้โห ไม่ครับ ไม่ค่ายทหารรักษาการ ตรงก็ได้ ตรงนี้ ร้า ได้ นขายของชำอ่ะ ดู NPC ขายยาครับ อ๋อ ตีเรียนบทสองไปไหนแล้ววะ ถอยลงมาถอยลงมา ไหนวะ 2 ตีนั้น บอก น่ะ พาไปดิ 5 6 7 8เตรียมตัวครับผ คน ม พาไม่อยู่ เดี๋ยวรอตากล้องแป๊บครับ นู่นน่ะเนาะ มาเลยครับตากล้องเมื่อกี้ตากล้องไปแข่งใช่ไหมตากล้อง ใช่ใช่ ไอ้หมี เมื่อกี้ตากล้องปีนขึ้นมายิงบนเรือวะเลยพี่โคตรโหด ไอ้ช้อน ตะกล้องครับ จะยิงยังไงก็ได้นะครับผมไม่มีกติกานะแต่อย่าขึ้นไปยิงขอบก็พอนะครับผมทีมที่ชนะต้องเข้า4 คนนะครับผมมึงอย่าโกงนะครั เอ้ บ ย ผมเพื่อนตกน้ำเอาเพื่อนกลับไปด้วยนะ ผมเห็นแล้วพี่ผมมาเดือดเต๋ายืนอยู่บนแพคนเดียวที่เหลือว่ายน้ำ User joined your channel. เมื่อกี้ไม่รู้จะแทรกเสียงเข้าไปตอนไหนเลยครับผม เขาว่ายน้ำตามมา ไอ้โคตรเอียนเลย จอดเรือให้เท่ากันนะครับผม5 6 7 8จอดเรือให้เท่ากันนะครับผม ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ครับผม User in your channel timed out. เรือว่ายมาอย่างไว ไอทีมอะไรอะครับบีทโหมดมึงอย่าตีกันเองครับผมมันซัดกันเองแล้วครับ5 6 7 8เตรียมตัวนะ มาให้เท่ากันนะทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันเลยวะ User entered your channel. สรุปแล้วเราแพ้เหรอ เอาเหรอ แน่นอนโดนพวกผมยิงตกน้ำหมดเลย เอ้ยไอ้บอสขับเลยอ่ะพี่ ไม่เราขึ้นเราเข้า4 คนนะตรงหินอ่ะ เราต้องโยนใครอ่ะ ไอ้บอสมันขับเลย เรา อ่ะ ต้องโยนกี่ตีไหนอ่ะ ทีม5สู้กับทีม6ครับผมทีม5จะเป็นตี้ของเชลบี้ครับสู้กับตี้ของคุณการนะครับการโซคูทีมที่6จะเป็นจะเลียไหม กดดวลกับตี้สโนวี่ครับผม โนวี่มา โดดไปหาเลยวะ เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงมุม ตั้งเรือผิดทางไว้ผิดที่ไว้เนี่ย เดี๋ยวเรือประมงใครครับผมมึงเก็บเดี๋ยวทีเลยครับผมโอ้ไอ้มุกซีครับผม ไอ้นี่ผมว่านะเอามุ้งมันมาลงแทนหนูแล้วหนู มึงดู เป็นค มึ น งอยากเล่นเนี่ย แม่เอาไปทำเส้นชัยหรือเปล่าเรือนั่นน่ะ ใช่มันเอาไปรอเส้นชัยครับผม แล้วจะถอยหลังทำไมครับพี่ทำไมพี่ไม่บอกให้เขาแบบ ไหนไปดูวิวก่อน คนธรรมดาโลกไม่จำครับผม เอาแล้วผม หมุนไหมล่ะหมุน แข่ง เรือ เรื ไหม อ ล่ะ ยาวครับผมแข่งเรือยาว คือแก้มกำลังสับสนกับตีเนี่ย
User in your โอ้ channel ทีมไหน timed out. ทีมไหนวะ เราเรื่องกระเป๋าตอนเท้าก้าวเข้ามา เสียงหายเลยอ่ะ ยกเลิกดวลกับทีมกับตี้หนึ่งหน่อยฮะเอ้ยหรือเปล่า มีเพื่อนตามเพื่อนมีพ่อตามพ่อมีญาติพี่น้องตามมาเร็ว ถือว่าโกงไหมครับ โกงโอคนเดียวครับแบบ User นั้น entered your channel. ทำไมมันไม่เท่ากันเลยแพ้ นั่นดิครับผม แผลสั้นกว่าเหรอ มันบังคับยาก กดถอยหลังมาแล้วกดสเปซบาร์มันจะหยุด อ๋อโออยู่ทีมนี้ครับผมโออยู่ทีม7 เตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ยเดี๋ยว อย่าขยับเรือมากครับผมกูตาลายครับผม กดเป๊กบ้าเบร ผ ก ม อะ ก็ เป๊ก ตา บ้า ลายแล้วเนี่ย เป๊กบ้าเบร มัน ก บีบ จี พี่เอ็มสเปคบาร์ ว่าไง